ครงการอบรมอาสายุวกาชาติหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาติยุวกาชาติพวกเราหมายมาบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไปไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเราการจัดกิจกรรมอาสายุวกาชาตินั้นเป็นการจัดกิจกรรมโดยใช้กระบวนการที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจและเกิดทักษะเกี่ยวกับการปฏิบัติตามหลักการกาชาติและยุวกาชาติประโยชน์ทั่วไปไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจและเต็มใจรถไฟจอดชานชลาแม่ค้าเดินมาถามขายอาหารกศน.อำเภออู่ทองจึงได้จัดโครงการอบรมอาสายุวกาชาติหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาติขึ้นเพื่อให้นักศึกษาเกิดความสนใจและมีความศรัทธาในองค์กรกาชาติอีกทั้งยังมีความรู้ความสามารถในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้พวกเรานั้นภูมิใจและเต็มใจยินดีที่รู้จักเพื่อนที่รักขอเชิญร่วมสิทธิ์เรารักกันฉันนิดรักสนิทเหมือนพี่น้องกันยินดีที่รู้จักเพื่อนที่รักขอร่วมใจมันขอให้ผูกสัมพันธ์เพื่อรักกันในนานเถิดเอ่ยข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไปและจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมข้อสามข้าจะรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นเรายุวกาชาติพวกเราหมายมาบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไปไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจและเต็มใจบำเพ็ญประโยชน์ทุกคนพวกเรายุวกาชาติพวกเราหมายมาบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไปไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจและเต็มใจบำเพ็ญประโยชน์ทุกคนพวกเราแล้วเราไหวไหมถ้าเราไม่ไหวก็ประสาน1669แล้วก็เราก็อาจจะเข้าไปดูก่อนแล้วคนเจ็บเป็นยังไงบ้างประเมินเบื้องต้นไปก่อนแล้วก็อาจจะขอความช่วยเหลือครับว่าใครก็ได้โทร169คนนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้ามาช่วยกันแล้วก็ประเมินว่าเจ็บตรงไหนมีสัญญาณชีพหรือไม่แล้วก็การหายใจมีหรือไม่อะไรเงี้ยครับผมทำซ้ำมือทำซ้ำขายประสานมือก่อนประสานมือเป็นที่แบบครับนี่ไฟมือพี่ไฟมือฟังคอของแฟนเนี่ยไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อีกคนนึงหันหน้าไปใช้มือหันหน้าไปหันหน้าไปก็ได้มาลองรูสุดท้ายเลยฟังจังหวะยกไปครับเมื่อตอนนี้บอลรถจริงๆเลยน้องสามจะรถเลยเมื่อตอนนี้เอ็ดยกแล้วก็ต้อง6 คนเหมือนว่าข้าวเสร็จแล้วก็ไปเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจและจากโครงการอบรมอาสายุวกาชาติหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาติทำให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาและหลักการของกาชาติและมีความรู้ความเข้าใจในอุดมการณ์ของกาชาติและวัตถุประสงค์ของยุวกาชาติช่วยให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติตนเป็นประโยชน์ทั่วไปไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจและเต็มใจบำเพ็ญประโยชน์ทุกคนพวกเรายุวกาชาติพวกเราหมายมาบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์
ทั่วไปไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจและเต็มใจบำ